เรียนหนังสือที่ทะเลทรายซาฮาราโนบิตะไม่เลิกพูดอะไรเหลวไหลอีกแล้วก็แม่ไม่ยกโทษให้แน่ถ้าเกิดเราว่ามาพูดแบบนี้แล้วก็พูดอะไรยั่วโมโหแม่อีกแล้วสินะเนี่ยใช่ไหมเปล่าเลยก็เห็นแม่พูดแต่ว่าไปอ่านหนังสือซะไปอ่านหนังสือซะมันน่ารำคาญออกรู้หรือเปล่าว่าซุเนโอะนะไปอ่านหนังสือที่ไหนถึงกับไปเช่าบ้านพักตากอากาศที่คารุอิซาวะปิดเทอมช่วงหน้าร้อนเลยแล้วพอมาเที่ยวกับห้องฉันแล้วเป็นยังไงอะเห็นไหมทั้งแคบทั้งร้อนแล้วก็สกปรกฉันก็เลยไปบอกว่าถ้าอยากให้อ่านหนังสือก็ไปเช่าบ้านพักให้ฉันหน่อยสิก็หมายความว่าถ้าสภาพแวดล้อมดีก็จะอ่านหนังสือสินะแน่นอนอยู่แล้วงั้นถ้าไม่ใช่เป็นที่คารุอิซาวะแต่ถ้าเป็นที่ราบสูงแถวสวิตก็ยิ่งตั้งใจอ่านหนังสือใหญ่เลยสินะโอ้โหนี่แบบนั้นนะสมองคงทำงานดีขึ้นเยอะเลยคิดว่าคงอ่านหนังสือซะจนเพลินไปเลยล่ะอย่างป่าในฟลอริดาหรือว่าทะเลสาบแคนาเดียนร็อกกี้ก็สงบดีเหมือนกันนะดีมากคงจะติดดึบอยู่ที่โต๊ะตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยเฮ้ยนี่เลยนี่เลยเฮ้ยที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ยสวนสาธารณะจัสเปอร์ในแคนาดาเอาละอ่านหนังสือซะโดยดีแล้วฝีมือเครื่องนี้เหรอเครื่องวิวท่องเที่ยวเป็นเครื่องฉายเปลี่ยนรอบข้างให้ตรงกับสภาพแวดล้อมตามเส้นรุ้งเส้นแหวงที่ชี้พิกัดลงไปเลยอย่างนั้นงั้นนี่ก็คงเป็นวิวของแคนาดาจริงๆนะสิใช่ไหมจะว่าไปแล้วกิ่งไม้มันไหวไปตามลมด้วยแล้วก็มีคลื่นที่ผิวน้ำเล็กๆโอ้โหวิเศษจริงๆเว้ยน้ำท่าจะเย็นดีซะด้วยใจอะไรขนาดห้องยังเข้าเดิมอยู่นะไม่รีบบอกกันก่อนนะคุณสามารถไปไกลได้เป็นหลักร้อยกิโลจนถึงระยะทางใกล้ๆอย่างหลักเมตรรวมแล้ว4ระดับดังนั้นจากที่ไกลๆอย่างขั้วโลกเหนือก็ย้ายกลับมาที่บริเวณใกล้อย่างสวนหลังบ้านเนี่ยตามสบายเลยล่ะนี่ให้ฉันลองดูบ้างดิอยากเห็นบ้านพักของซุนิโอะเขาว่าตั้งจุดเอาไว้ที่ญี่ปุ่นนะแล้วก็ค่อยๆจำกัดเป้าหมายลงมาทีละนิดอย่างนี้โอ้ยตอนนี้ที่คารุอิซาวะฝนกำลังตกอยู่แม่ครับตรงนี้ฝนก็รั่วนะครับมันก็ช่วยไม่ได้แต่จะลูกโอกกางร่มเอาไว้แล้วกันทำไมถึงเช่าบ้านพักที่โซมขนาดนี้กันล่ะแม่ก็เพราะว่ามันถูกที่สุดไงล่ะลูกจริงสินึกอะไรดีๆออกแล้วฮัลโหลไงซุนิโอะฝนรั่วเป็นไงมั่งอะทำไมได้ถึงได้รู้ได้อะความลับยังไงก็พยายามก็แล้วกันนะแล้วก็นะซุนิโอะก็ตกใจใหญ่เลยล่ะเห็นแล้วเพื่อนคนอื่นๆจะทำอะไรกันอยู่เนี่ยร้อนตับแลบเลยนั่นไงดูสิร้อนตับแลบเลยเอาแต่นอนแผ่แบบนี้มันใช่มีแต่ฉันคนเดียวอ่ะชิสุกะจะเป็นไงมั่งนะดูสิขนาดชิสุกะนะยังนอนเหมือนฉันเลยมาโถยเอาแต่แอบดูคนอื่นอยู่นั่นแหละนะคิดบ้างหรือเปล่าว่าเอาเครื่องนี้ออกมาเพื่ออะไรกันจริงสิเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีสำหรับการอ่านหนังสืออย่าโกรธแบบนั้นสิจะเอาเป็นแข่งดีเนาะเล่นได้แล้วพระเจ้าแล้วล่ะตอนนี้ที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ยว้ายแถวทะเลทรายซาฮาราแล้วเนี่ยคือมันกว้างเกินไปจนใจไม่อยู่กับร่องกับรอยเลยอะถ้าอย่างนั้นก็หาที่อื่นก็ได้ดีนะเดี๋ยวก่อนมีอะไรเหรอเหมือนเงาคนเลยอะย้ายวิวสิแล้วเข้าประมาณ1 กิโลทางตะวันตกเฉียงเหนือแถวนี้ใช่ไหมสิแล้วเข้าเร็วไปข้างหน้าเลยอ๋อเหรอว้ายผู้ประสบภัยนี่น้ำเหรอได้ครับได้เลยขอโทษนะครับเดี๋ยวมาอันนี้ครับน้ำมาแล้วครับเอาเลยอะไรได้ที่ไหนกันเล่าตัวจริงอยู่ที่ทะเลทรายซาฮาราเชียวนะอ้าวอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นก็ช่วยเรียกรถพยาบาลมาด่วนเลยนะครับกำลังจะตายเดี๋ยวนี้แล้วล่ะครับสถานที่นั่นแหละครับก็ที่ทะเลทรายซาฮารานะครับช่วยไปดูแถวนั้นเลยนะครับว้ายทำยังไงดีล่ะฉันตายแน่จริงด้วยใช้ประตูไปไหนก็ได้สิเดี๋ยวเข้าโถ่แล้วกุญแจไปอยู่ที่ไหนเนี่ยหากุญแจไม่เจอเลยโถ่ใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วกันคอปเตอร์ไม้
เอ้ยไม่ได้สิ มันช้าแบบนี้ไม่รู้ว่ากี่วันถึงจะไปถึงอะนะ โอ้ยน่าสงสารจังเลยอะ โอ้ย อุ้ยอย่าเพิ่งตาย น่าสงสารที่ต้องมาตายในที่แบบนี้เนาะ เอ้ยยังไม่ตายสักหน่อยนะไปรีบแช่งเขาทำไม ก็ ล่ะ ไม่เห็นจะช่วยได้นี่นะ เหรอเครื่องบินนี่ นี่ตรงนี้ช่วยด้วยตรงนี้มาเลยว้าวมาแล้วเครื่องบินจะเห็นแล้วนะหายห่ มาว ง เล แล้ ยว แบบนี้ เอออืม ตอนแรกก็กำลังคิดอยู่เชียวว่าจะเป็นยังไงต่อไป จริงด้วยนะแต่ว่าก็ดีแล้วล่ะ ทำเอาทางนี้ลุ้นแทบแย่เลยเนาะ เอาละรีบเลือกสถานที่แล้วก็อ่านหนังสือสักทีสิแล้วเข้า ก็ว่าอย่างนั้นอยู่หรอก แต่บริเวณที่เหมาะกับการอ่านหนังสือน่ะมันไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ยยังจะมาพูดแบบนั้นอยู่อีกได้นะโถเอ้ยเอาละดีละจะฉายวิวที่เหมาะกับการอ่านหนังสือให้เองเอา อุ้ยจะพูดยังไงก็แล้วแต่มันไม่มีหรอก มันต้องมีสิไอ้แน่เอา ยังไงซะก็คงจะเย้ยว้ายอ่านแล้วครับอ่านแล้วอ่านหนังสือแล้วครับอ่านแล้ว ส่งไม่โน่นเลยบ้านของอาจารย์โนบิตะยังไงเล่า แย่จริงๆเลย ดีไหมล่ะ เฮ้